คุณผู้ชมครับลองจินตนาการภาพตามผมนะครับคุณกำลังเดินอยู่กลางเมืองอากาศเย็นสบายแบบฤดูหนาวอยู่ดีๆคุณได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้งเหมือนปืนกลยิงรัวใส่ตรึกตรงหน้าเดี๋ยวนะคะปืนกลกลางเมืองเนี่ยนะตกใจใช่ครับแต่พอคุณหันไปมองสิ่งที่พุ่งเข้ามาไม่ใช่ระเบิดนะไม่ใช่สึนามิจากทะเลแต่คือคลื่นสูงเท่าตึก3-4 ชั้นเลยครับที่กำลังวิ่งเข้าหาคุณด้วยความเร็วเกือบ60กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โหฟังแค่นี้ก็ขาสั่นแล้วค่ะแต่มันคือคลื่นอะไรคะเนี่ยมันคือคลื่นกากน้ำตาลครับของหวานสีน้ำตาลเข้มเหนียวหนักจำนวนถึง 2.3 ล้านแกลลอนเลยน้ำเชื่อมเนี่ยนะคะฟังดูเหมือนฉากการ์ตูนเลยค่ะมันจะอันตรายขนาดนั้นได้ยังไงคะนี่แหละครับความคิดแบบนั้นคือเหตุผลที่วันที่ 15 มกราคม ปี 1919 กลายเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยละครับ งั้นพาเราย้อนกลับไปหน่อยค่ะทำไมกลางเมืองบอสตันถึงมีถังน้ำเชื่อมยักษ์แบบนี้อยู่ได้คะจริงๆ แล้วต้องย้อนกลับไปช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่1ครับ ตอนนั้นกากน้ำตาลไม่ได้มีค่าแค่เอาไปกินนะ แต่มันเอาไปหมักเป็นแอลกอฮอล์เพื่อผลิตวัตถุระเบิดส่งเข้ากองทัพ อ๋อมันคือวัตถุดิบทางทหารเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ บริษัทเลยรีบสร้างถังเก็บขนาดมหึมา สูงประมาณ 50 ฟุต กว้างราว 90 ฟุต แล้วก็ตั้งอยู่กลางย่านชุมชนนอร์ทเอ็นที่คนอยู่อาศัยหนาแน่นมากเลยด้วย ฟังแค่นี้ก็เริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วนะคะ และจุดเริ่มต้นของปัญหาก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คนที่คุมโปรเจกต์สร้างถังใบนี้ ชื่ออาร์เธอร์เจลตำแหน่งคือสมุหบัญชี ฮะ เดี๋ยวนะคะ สมุหบัญชีคุมงานวิศวกรรมเหรอคะ ถูกต้องครับ ไม่ใช่วิศวกร ไม่ใช่สถาปนิก และก็เพื่อเลี่ยงการตรวจสอบ เขายื่นขออนุญาตโดยเรียกถังนี้ว่า ภาชนะไม่ใช่อาคาร โอ้โห เลี่ยงกฎหมายกันตรงๆเลยนะคะเนี่ย ยังไม่หมดครับ ตามมาตรฐานถังใหญ่ขนาดนี้ต้องทดสอบแรงดันโดยการเติมน้ำให้เต็มใช่ไหมล่ะ แต่พี่แกเติมน้ำแค่ 6 นิ้ว แล้วบอกว่าผ่านใช้งานได้ อ้อถอนหายใจ นี่มันไม่ใช่แค่ประหยัดงบแล้วค่ะ นี่มันเอาชีวิตคนไปเสี่ยงชัดๆเลยนะคะ เอาล่ะ มาถึงวันที่ 15 มกราคม 1919 กันครับ บอสตันมีอากาศอุ่นผิดปกติ อุณหภูมิพุ่งขึ้นมากกว่า 4 องศาเซลเซียสในวันเดียว อืม อากาศอุ่นเกี่ยวอะไรกับถังระเบิดคะ เกี่ยวทุกอย่างเลยครับ 1. เหล็กเจอความร้อนมันก็ขยายตัว 2. ในถังเพิ่งเติมกากน้ำตาลล็อตใหม่ที่ยังอุ่นไปผสมกับของเก่าที่เย็นกว่า เกิดการหมักและสร้างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อ๋อ ข้างนอกขยาย ข้างในดัน เหมือนระเบิดเวลาชัดๆเลยนะคะ ใช่เลยครับ เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง พยานได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้งเหมือนปืนกล จริงๆ นั่นคือเสียงหมุดยึดถังดีดหลุดออกทีละตัว แล้วหลังจากนั้น และตูมถังแกรกกากน้ำตาล 2.3 ล้านแกลลอน พุ่งออกมาเป็นคลื่นสูงถึง 25-40 ฟุต วิ่งด้วยความเร็วประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ เร็วกว่าคนวิ่งอีกนะคะ ไม่มีทางหนีทันแน่ๆเลยค่ะ และอย่าลืมนะครับ กากน้ำตาลหนักกว่าน้ำประมาณ 40%มันไม่ได้แค่ไหลผ่าน แต่มันบดขยี้ทุกอย่าง บ้านพัง รางรถไฟบิด สถานีดับเพลิงทั้งหลังถูกดันหลุดจากฐานรากเลยครับ แต่สิ่งที่ฉันสงสัยที่สุดก็คือทำไมคนถึงหนีไม่ได้คะ นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์เข้ามาครับ ตอนแรกกากน้ำตาลยังอุ่นใช่ไหมล่ะ มันก็เลยไหลเร็วเหมือนคลื่น อ๋อ แต่พอออกมาเจอลมหนาว ถูกต้องครับ อุณหภูมิลดลง แล้วความหนืดก็พุ่งสูงทันที จากของเหลวกลายเป็นเหมือนโคลนดูดเลยครับ เห็นภาพแล้วค่ะ เหมือนเอาน้ำเชื่อมไปแช่ตู้เย็น ยิ่งเย็นยิ่งหนืดใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ คนที่ติดอยู่ไม่ได้จมน้ำ ความหนืดทำให้ผู้ประสบภัยขยับตัวไม่ได้ และปิดระบบทางเดินหายใจในที่สุดครับ ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะ เหตุการณ์นี้มีความสูญเสียเกิดขึ้นกับผู้คนหลากหลายวัยครับ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปจนถึงคนทั่วไป รวมผู้เสียชีวิต 21 ราย บาดเจ็บกว่า 150 รายครับ แล้วบริษัทรับผิดชอบยังไงคะ ตอนแรกเขาโทษเป็นการก่อการร้ายของกลุ่มอนาธิปไตย ฮะ เดี๋ยวนะคะ โยนความผิดให้คนอื่นเฉยเลยเหรอคะ ใช่ครับ แต่คดีนี้สู้กันยาวกว่า 5 ปี พยานกว่า 3,000 ปาก ผู้เชี่ยวชาญฟันธงว่าไม่มีระเบิด ไม่มีผู้ก่อการร้าย มีแค่ความประมาทเลินเล่อขั้นร้ายแรงครับ แล้วคำตัดสินคืออะไรคะ ศาลสั่งให้บริษัทจ่ายชดเชย 628,000 ดอลลาร์ และที่สำคัญที่สุดครับ
หลังจากนั้นอเมริกาบังคับเลยว่าโครงสร้างใหญ่ต้องมีวิศวกรที่มีใบอนุญาตเซ็นรับรอง จริงด้วยนะคะ แปลว่ามาตรฐานความปลอดภัยที่เราใช้ทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งแลกมาด้วยชีวิตคนในวันนั้นเลยค่ะ เรื่องนี้เริ่มเหมือนการ์ตูนแต่จบแบบโศกนาฏกรรมครับ และมันสอนเราว่า ความมักง่ายไม่เคยประหยัดอะไรได้จริง นอกจากแลกด้วยชีวิตคนอื่นค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิด จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป